นี่ล้อเป็นฮับมอเตอร์นะครับตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นโซล่าเซลล์แล้วนะครับรถยนต์เนี่ยดูซิกนี้ดีไซน์ by Mercedes-Benz สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของประเทศมาเลเซียครับผมมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีงานใหญ่ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับพลังงานทดแทน International Green Tech and Eco Products Conference Malaysia 2023 ใน EP ที่ 1 ผมพาท่านผู้ชมเดินเยี่ยมชมในส่วนของโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ๆที่บริษัทนำมาโชว์ในงานนี้สำหรับ EP นี้พาชมในโซนของที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าเขากำลังจะเปิดตัวรถอะไรสมาร์ทรถสมาร์ทว้าวตอนนี้ภาพยังคลุมอยู่นะครับเรายังไม่รู้ว่าหน้าตาของรถภายในผ้านั้นคืออะไรผมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับโอ้โหสิ่งที่เป็นรถยี่ห้อสมาร์ทนะครับมีผ้าคลุมสีดำปิดอยู่และมีป้ายสีแดงข้างหน้าบอกให้รู้ว่านี่คือรุ่นบาบัสซึ่งจะมาเปิดตัวในงานนี้แต่เนื่องจากตรงนี้มีคนอยู่มากเข้าไปไม่ถึงตัวรถเลยผมจะพาท่านผู้ชมเดินต่อไปเรื่อยๆและจะถ่ายภาพให้เห็นว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างและผมจะกลับมาที่รถสมาร์ทตอนที่เขาเปิดตัวไปแล้วให้มีการเปิดตัวผ่านไปก่อนนะครับพอคนน้อยลงหน่อยผมจะกลับมาที่นี่อีกทีนึงและจะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับโตโยต้าครอสนั่นเองนะครับเนื่องจากผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ผมจึงถ่ายเป็นภาพผ่านมาเฉยๆนะครับเพราะว่าข้อมูลนั้นต้องสอบถามเจ้าหน้าที่แต่ว่าผู้ที่อยู่ในวงการคงจะตื่นเต้นกับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับผมพาท่านผู้ชมมาชมทั้งหมดแต่ที่น่าตื่นเต้นคือนี่รถหัวลากคันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเลยเนี่ยว้าวSwift Green Emission Free หัวลากคันนี้เป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับในกลุ่มของรถพยาบาลนะครับที่อยู่ซิกนี้เป็นรถฉุกเฉินนี่เราจะเห็นรถไฟแวบๆอยู่ตรงโน้นนะครับนั่นๆเป็นรถพยาบาลที่ใช้พลังงานไฟฟ้าว้าวโอ้น่าตื่นเต้นจริงๆ Rapid KL ก็เป็นรถบัสของกัวลาลัมเปอร์นะครับที่ใช้ไฟฟ้าอิเล็กทริกบัสท่านผู้ชมดูตรงนี้ว้าวนี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับยี่ห้อเกนตาริโอ้น่ารักจังสีม่วงนี่เกนตาริ PQG 8620นะครับนอกก็เป็นรถบรรทุกน่าจะโอ้นี่ล้อเป็นฮับมอเตอร์นะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้คือตู้ชาร์จท่านผู้ชมครับผมเดินมาถึงบูธของเกนตาริซึ่งเป็นผู้ที่ให้บริการจุดชาร์จรถรายใหญ่ในประเทศมาเลเซียณปัจจุบันนี้มีจุดให้บริการชาร์จรถมากถึง47จุดทั่วทุกภูมิภาคในประเทศมาเลเซียแต่สิ่งที่ผมสนใจมากไปกว่านั้นก็คือแผงโซล่าร์เซลล์แผงเล็กๆบนจุดชาร์จรถของรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับเพราะว่านี่จะตอบโจทย์มากๆสำหรับจุดใช้งานหรือว่าจุดชาร์จที่เราไม่มีไฟฟ้าของทางหน่วยงานราชการเข้าไปทางเกนตารินี้จะมีแบบที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งให้ด้วยนะครับแต่ในเบื้องต้นนี้ให้บริการเฉพาะการชาร์จรถที่เป็นรถสกูตเตอร์และรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่งเป็นรถขนาดเล็กแต่ถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปนั้นยังใช้แผงโซลาร์เซลล์มาเป็นแหล่งพลังงานไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องการกำลังไฟฟ้าที่มากนั่นเองครับเอา
รถยนต์นะผมจึงไม่รู้จะไปถามอะไรเขานะครับแต่รู้ว่าเขามีรถไฟฟ้าแล้วก็ภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นอันนี้จะเป็นพวกสมุนไพรหรือเปล่าสวยมากผมคิดว่าสวยทั้งพริตตี้แล้วก็ทั้งรถเลสโซ่กลุ่มนี้ผมเดินวนกลับมาที่รถสมาร์ทอีกครั้งหนึ่งตอนนี้คนมามุงกันมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ากำลังใกล้เวลาที่จะเปิดตัวมาดูอีกซีกหนึ่งเพราะตอนนี้จะบังและมองไม่เห็นนะครับนี่ตรงนี้เขาเตรียมพร้อมที่จะเปิดตัวรถนะครับทุกอย่างยังคลุมผ้าอยู่แล้วก็เข้าใจว่าเขาจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับมีที่เป็นพริตตี้นั้นพร้อมที่จะพูดอะไรบางอย่างแล้วก็มีกล้องอยู่รอบๆเต็มไปหมดว้าวจะเป็นผู้บริหารหรือว่าผู้ที่ทำงานในหน่วยงานราชการนะครับมากันแล้วนะครับนี่มาแล้วเราเห็นแล้วก็มีช่างภาพเดินตามเยอะมากน่าจะเป็นคนนี้ไม่ใช่ยังไม่เจอนะครับคนนี้หรือเปล่าHonorable Deputy Prime Minister Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusof, Minister of Natural Resources, Environment and Climate Change, Yang Berhormat พิธีกรประกาศพอจับใจความได้ว่าผู้ที่จะมาเปิดผ้าคลุมนั้นก็คือ Prime Minister นะครับก็คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมมาเจอกับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเพราะงานนี้เป็นงานใหญ่มากเปิดตัวรถคันใหม่แต่ว่าเราเข้าไปไม่ถึงนะครับผมก็ไม่ถึงนะครับ Today we are not just unveiling a car, we are revealing a dream on wheels. To do the honors of unveiling our flagship all-electric vehicle, I would like to invite our distinguished guests to the platform. Ladies and gentlemen, we are about to embark on the exhilarating journey to experience our highly anticipated all-electric vehicle Smart #1. Let us take a look at the opening video. Was just the beginning of our journey into the future of mobility. And right now, together, we will initiate the unveiling ceremony with the utmost reverence. We will have music accompany the unveiling. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah and Yang Berhormat Tuan Anthony Loke, you may place your hand on the vehicle. Sorry, Tuan Charlie count. Okay, you may place your hand on the vehicle and on my count, you will pull the cloth to unveil the car. Not yet. You may follow my cue. Ladies and gentlemen, are you ready for this moment? Not yet, I hear. Let's one again. Are you ready now? Okay, let's our launch begin. Listen to the music. Presenting to you the first ever all-electric Smart #1 Brabus. And 3, 2, 1, unveil the car. There you go, ladies and gentlemen. Our Smart #1 Brabus has finally made its public debut in Southeast Asia. Our Smart #1 Brabus is a combination of advanced technology, exceptional EV performance, and uncompromising comfort.
พิธีเปิดตัวผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าคนยังเยอะอยู่ ผมจะขึ้นภาพชัดๆให้ดูนะครับ เป็นภาพที่ผมดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของทางบริษัท สเปคของรถรุ่นนี้เป็นรถ SUV 5 ประตู มีขนาดดิเมนชันคือความยาว 4.3 เมตร ความกว้าง 1.82 เมตร ความสูง 1.63 เมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 3.9 วินาที มากับยางขนาด 19 นิ้ว เป็นยาง 235/45 DC Fast Charge 150 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จตั้งแต่ 10% ให้ถึง 80% ภายในเวลา 30 นาที เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม NMC 66 กิโลวัตต์ เมื่อชาร์จ 1 ครั้งจะวิ่งได้ 400 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTP ราคาในประเทศมาเลเซียคือ 279,000 ริงกิต ผมเอา 8 บาทต่อ 1 ริงกิตคูณเข้าไป ก็จะได้ 2,232,000 บาท อันนี้ต้องลุ้นกันว่าเมื่อรถเข้าประเทศไทยแล้ว ผ่านการอุดหนุนจากภาครัฐราคาจะลดลงมาเหลือเท่าไหร่ ในขณะที่ภายในฮอลล์ยังมีคนรุมล้อมเข้าคิวเพื่อที่จะได้สัมผัสได้ทดลองนั่งรถคันใหม่คันนี้ ผมปลีกตัวออกมาข้างนอกเพราะว่าข้างนอกนั้นก็มีรถสมาร์ทจอดอยู่1 คัน จึงเข้าไปสอบถามพนักงานเกี่ยวกับรายละเอียดรถคันนี้พนักงานบอกว่ารถยนต์ยี่ห้อสมาร์ทนั้นเป็นของ Benz ที่ผลิตรถขนาดเล็กจำหน่ายในยุโรปและอเมริกาเหนือมานานแล้วได้ร่วมมือกับกีลี่ที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในประเทศจีนร่วมมือกันผลิตรถคันนี้ขึ้นมาชื่อว่า Smart Hashtag 1 ได้มอบหมายให้โปรตอนเป็นผู้จัดจำหน่ายในภูมิภาคนี้รวมทั้งมีโครงการส่งไปจำหน่ายในประเทศไทยด้วยมีรุ่นย่อย3 รุ่นก็คือรุ่น Pro รุ่น Premium และก็รุ่น Barbus ส่วนรถคันนี้เป็นรองลงมาหน่อยก็คือรุ่น Premium นั่นเองครับ This car can have a bit looks more on the premium part. Right, Yeah, right. That's why we consider this more on the premium range. เมื่อผมได้ทดลองเข้าไปนั่งรู้สึกถึงความสะดวกสบายนะครับคล้ายกับเก้าอี้นั่งเล่นเกมบวกกับขอบด้านข้างซ้ายมือที่กั้นสูงขึ้นมาเป็นสัดส่วนคล้ายกับที่นั่งชั้นธุรกิจบนเครื่องบินพนักงานบอกว่าแม้รถคันนี้จะดูเล็กแต่ด้วยการดีไซน์ของเบนซ์จึงนำเอาเทคโนโลยีทั้งหมดมาใส่ไว้ที่รถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบออโต้พาร์กิ้งจอดรถเองอัตโนมัติเปลี่ยนเลนเองหรือหยุดรถเองเมื่อฉุกเฉินเมื่อระบบ AI วิเคราะห์ว่าอาจจะเกิดอันตรายส่วนเรื่องความบันเทิงก็ให้มาสุดๆนะครับมีลำโพงยี่ห้อที่เป็นไฮเอนด์ให้มาถึง13 ตัวมีซับวูฟเฟอร์ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังขณะที่เปิดเพลงยังสามารถสั่งให้ไฟรอบรถกระพริบตามจังหวะของดนตรีได้อีกด้วยสุดๆจริงๆ AC charging, you can get 22 kilowatt and took you about 3 hours. โอเคด้วยศักดิ์ศรีของ Mercedes-Benz นั้นราคาจะไม่ได้ต่ำเทียบกับรถ EV ที่ทำตลาดที่ยอดขายสูงอยู่ที่บ้านเรานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามาป้ายยาเอาทั้งในเรื่องของโซลาร์เซลล์ในเรื่องของยานยนต์มาฝากนะครับผมยังมีภารกิจที่จะต้องไปสัมมนาต่อในช่วงบ่ายนะครับยังไงวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Your name is Haris Mohammed Yes, yes. We'll see you soon Anytime, maybe anytime, right anytime soon. okay thank you bye bye right okay